สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง webder หน้าจอนะครับในคลิปนี้เราจะมาสอนเขียนสคริปต์ภาษาLuaแบบพื้นฐานไปจนถึงแอดวานซ์นะครับจนกว่าความรู้ผมจะตันผมถึงจะหยุดสอนลงคลิปนะครับประมาณนั้นนะโอเคภาษาLuaก็จะไฟล์ M นะครับสามารถเขียนได้ทั้งหมด3ภาษานะครับก็จะมี C# นะครับ JavaScript แล้วก็Luaนะครับซึ่งภาษาLuaในบรรดาทั้งหมดนี้เขียนง่ายนะครับพอๆกับ JavaScript และก็เร็วกว่า JavaScript นะครับแต่เรื่องความปลอดภัยจะด้อยกว่า JavaScript ไม่น้อยนะครับมากเลยนะถ้าใช้ JavaScript จะเขียนง่ายนะครับแต่ว่าความช้ามันจะช้ากว่าภาษาLuaนะฮะแล้วก็แต่ได้เรื่องความปลอดภัยนะครับถัดมาก็จะเป็น C# นะครับ C# จะเป็นภาษาที่เร็วพอๆกับภาษาLuaนะครับในไฟล์ M แต่ว่าเขียนยากนะครับความปลอดภัยสามารถยืดหยุ่นได้มากนะครับเราจะเขียนแบบกากๆหรือว่าให้มันปลอดภัยก็แล้วแต่เรานะครับมันสามารถทำได้แต่ถ้าเริ่มต้นผมแนะนำให้เป็นภาษาLuaแล้วกันก็นี่ก็จะเป็นซอสโค้ดเริ่มต้นนะครับในการสร้างสคริปต์ขึ้นมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันทำกันยังไงขั้นแรกให้เรามีเซิร์ฟที่พร้อมเปิดนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมผมยังไม่ได้ทำไงคลิปนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปหาดูใน YouTube ก่อนวิธีติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ธรรมดาทำยังไงนะครับโอเคถัดมาเราก็เปิดโปรแกรมเขียนโค้ดนะครับในที่นี้ผมใช้โปรแกรม Visual Studio Code นะครับคุณผู้ชมอาจจะใช้ Notepad ก็ได้นะใช้อะไรก็ได้นะครับ Notepad ธรรมดาหรือ Notepad++ Notepad บวกๆครับก็สามารถเขียนได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าใช้ Visual Studio Code มันจะเร็วกว่าไม่ได้หมายถึงสเปคเร็วกว่านะครับไม่ถึงการเขียนนะโปรแกรม Visual Studio Code มันหนักกว่า Notepad ประมาณเท่าตัวหนึ่งได้มั้งแล้วพอเราเปิด Visual Studio Code ขึ้นมาเรากดที่ไฟล์ครับ Open เพื่อไปเปิดโฟลเดอร์งานของเราซึ่งตัวเซิร์ฟเวอร์ผมอยู่ที่ Desktop แล้วก็ไฟล์ M001 นะครับแล้วก็กด Select Folder พอ Select Folder แล้วsource code ไฟล์ทั้งหมดในโฟลเดอร์นี้ก็จะถูกดึงเข้ามาในโปรแกรมนี้เลยนะครับซึ่งมันสะดวกมากในการที่เราจะเปิดไฟล์ต่างๆหรือว่า delete ไฟล์นะครับสร้างไฟล์เราไม่จำเป็นที่ต้องเปิดกลับมาที่โฟลเดอร์นี้แล้วก็ delete หรือสร้างนะครับมันสะดวกเยอะเลยแหละเนี่ยครับสมมุติว่าผมจะทำการเปิดหา resource อย่างนี้ใช่ไหมครับแอดมินผมก็เปิดได้เลยใช่ป่ะมันอ่านไฟล์ในโฟลเดอร์เลยนะครับเราลบไฟล์ในนี้ไฟล์ในโฟลเดอร์ก็จะหายไปนะมันต่อกันนะครับประมาณนั้นนะเราจะมาเริ่มสร้างสคริปต์ง่ายๆกันแล้วกันการ print hello world นะครับในภาษาLuaขั้นแรกเราจะต้องเดี๋ยวผมเพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับผมพับอันนี้ไปก่อนแล้วจะสร้างโฟลเดอร์ให้ดูเพราะว่าถ้าสร้างคลิกขวาในนี้คุณผู้ชมจะต้องงงแน่ๆคลิกขวาสร้างโฟลเดอร์อะไรเงี้ยผมไปที่ไฟล์ M001 เซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ resource นะครับสคริปต์ไฟล์ M ของเราให้สร้างไว้ที่โฟลเดอร์resource นะครับในกรณีที่เราจะอัดเป็นกลุ่มนะครับอย่างเช่นผมมีสคริปต์ยิงปืนนะครับผมสร้างก่อนสคริปต์ยิงปืน GUN นะครับ GUNS สคริปต์ปืนนะครับสมมติผมมีสคริปต์ปืนและสคริปต์ปืนเนี่ยมันมีหลายอันใช่ป่ะเราอยากจะอัดกลุ่มให้มันว่าเฮ้ยสคริปต์ประเภทปืนเนี่ยมันอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับเราสร้างได้นะครับแล้วก็มีวงเล็บใหญ่เปิดวงเล็บใหญ่ปิดนะครับแล้วก็เอาสคริปต์ต่างๆมาใส่เช่นสคริปต์ผมสร้างสคริปต์กัน1นะครับกัน1ใช่ป่ะแล้วก็มีกัน2นะครับอันนี้คือการอัดแพ็คนะครับจัดกลุ่มให้สคริปต์ต่างๆของเรานะครับก็จะมีแบบนี้อยู่ซึ่งไฟล์ M มันอ่านได้นะครับอ่านเข้ามามองเห็นประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาสร้างสคริปต์เริ่มต้นกันเดี๋ยวผมขออนุญาตลบโฟลเดอร์นี้ทิ้งไปก่อนเราจะมาสร้างstarter script กันหรือสร้างว่า tutorial เดียสร้างว่า learning ดีกว่าโฟลเดอร์ว่า learning นะครับแล้วก็อัดแพ็คให้มันด้วยนะฮะก็คือใน learning เนี่ยจะมีหลายสคริปต์ที่เราจะเขียนกันยาวๆนะครับเขียนกันอีกยาวนานเลยสคริปต์นี้ผมจะเขียนว่าEP 001นะครับ EP 01แล้วกัน
โอเคใช่ป่ะในสคริปต์นี้ซอสโค้ดเริ่มต้นนะครับผมเปิดเข้าไปในโฟลเดอร์ในโปรแกรม Visual Studio Code ก่อนมาที่ Resource นะครับมาที่โฟลเดอร์อะไรที่เราสร้างเมื่อกี้นะ Learning ใช่ป่ะแล้วก็ EP01 นะครับตอนนี้มันมีโฟลเดอร์เดียวใช่ป่ะมันก็จะเห็นแค่โฟลเดอร์เดียวนะครับในอันนี้ถัดมาก็เราจะมาสร้างmanifestรัวนะครับอันนี้จะทำหน้าที่ในการระบุว่ามันคือสคริปต์นะครับมันจะต้องใช้ไฟล์ไหนในการอ่านข้อมูลประมาณนั้นนะผมสร้างขึ้นมาเลยนะครับ manifest รัวนะครับก็ผมก็กดคลิกขวานะครับคุณผู้ชมจะสร้างในโฟลเดอร์นี้ก็ได้นะครับและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในกรณีที่คุณสร้างไฟล์นะครับเดี๋ยวสมมติผมสร้างไฟล์ .txt อย่างนี้ใช่ป่ะคุณผู้ชมจะมองไม่เห็นนามสกุลนะครับมันจะทำให้การทำงานเกี่ยวกับการเขียนโค้ดเนี่ยลำบากมากยิ่งขึ้นผมแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการเปิดนะครับแต่ผมเป็น Windows 11มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละแล้วก็ Option ครับอยู่แถวๆ View ครับ Option ถ้าใช้ Windows 10นะแต่ Windows 11มันจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วไปที่ View แล้วก็มันจะมีคำว่าซ่อน extension for no file type นะครับอันนี้จะซ่อนนามสกุลไฟล์นะครับติ๊กออกตอนแรกมันจะติ๊กอยู่นี้นะครับให้ติ๊กออกแล้วก็กดโอเคทีนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นนามสกุลไฟล์แล้วเพื่อที่เราจะไม่ได้พลาดว่าเราสร้างไฟล์ไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้มันมีผลนะครับมีผลเยอะผมจะคลิกขวา new file นะครับ manifest รัวนะครับเรา copy ชื่อมาแล้วใช่ป่ะ copy ชื่อมาจากนี่ครับ copy มาแล้วนำมาวางนะครับมันก็สร้างไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับในโฟลเดอร์นี้ก็จะสร้างขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่าโปรแกรมนี้มันต่อกับโฟลเดอร์นี้แล้วถัดมาเราก็ copy ตัวอย่างโค้ดเริ่มต้นมาเลยนะครับครับ copy มาแล้วนำมาวางครับวางพอวางเสร็จปุ๊บผมจะเอาที่ไม่ใช้ออกอันนี้เอาออกไปเลยอันนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ทุกคนแต่ถ้าเอาไว้ก็ดีแต่ว่าเราไม่ได้มีหลายเวอร์ชันขนาดนั้นแล้วก็ client script นะครับแล้ว client script ผมจะตั้งชื่อว่า client .lua นะครับ.lua แล้วก็ server .lua นะครับ server script นะครับก็เขียนว่า server นะครับ server อันนี้สร้างชื่อว่า server .lua นะครับแล้วก็สร้างไฟล์ตามนี้นะครับเดี๋ยวมันจะไฟล์ M จะมาอ่านไฟล์นี้ก่อนนะครับไฟล์ manifest.lua นะครับแล้วก็อ่านว่าเฮ้ยใน script client เนี่ยเราใช้ไฟล์ไหนแล้วก็ script server เนี่ยเราใช้ไฟล์ไหนในการเขียนนะครับแล้วมันก็จะอ่านแล้วก็นำ resource ของเราเนี่ยไปรันในเซิร์ฟนั่นเองทีนี้ผมจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่า client กับ server คืออะไร client ก็คือฝั่งตัวเกมฝั่งที่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้เล่นในเซิร์ฟนะครับก็จะเป็นฝั่งที่ผู้เล่นมองเห็นได้แล้วก็สัมผัสได้อย่างเช่นตัวเกมครับฝั่งตัวเกมที่ผู้เล่นกำลังเล่นอยู่เช่นผู้เล่นที่กำลังออนไลน์รถของผู้เล่นอะไรแบบนี้เราสามารถสั่งรถของผู้เล่นได้ผ่าน client นะครับสั่งให้ client เป็นGod mode ได้นะครับสั่งให้ผู้เล่นเป็น God mode ได้ต้องเขียนในฝั่ง client นะครับส่วนฝั่ง server จะเป็นพวกที่มีปฏิสัมพันธ์กับฐานข้อมูลนะครับแล้วก็คลิกก็คือเตะครับเตะผู้เล่นออกก็จะเขียนทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็ปิดเซิร์ฟเวอร์ก็จะเขียนทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับก็เขียน server.lua นะครับไอ้พวกเนี้ยอย่างเช่นดึงข้อมูลผู้เล่นอะไรเงี้ยบางอย่างนะครับที่มันจะมี2อย่างนะครับเครื่องผู้เล่นนะครับกับเครื่องเซิร์ฟเครื่องผู้เล่นที่มีปฏิสัมพันธ์ไปถึงผู้เล่นที่อยู่ในเกมนะครับอันนี้เขียน client นะครับส่วนฝั่งเซิร์ฟเวอร์ก็คือมีผลกับเครื่องเซิร์ฟนะครับเช่นลบข้อมูลในฐานข้อมูลเครื่องเซิร์ฟของเราในเครื่องเซิร์ฟของเราก็จะเขียนทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์ประมาณนั้นนะพอเข้าใจใช่ปะผมว่าต้องงงครั้งนี้เราจะยังไม่เขียนฝั่งเซิร์ฟเวอร์เราจะให้มันจบที่ฝั่ง client อย่างเดียวเดี๋ยวเราจะปริ้นข้อมูลออกมากันครับเราสร้างไฟล์ client แล้วใช่ไหมครับดูในโฟลเดอร์สิเราสร้างไฟล์ manifest.lua แล้วใช่ไหมแต่เรายังไม่มีไฟล์ client เราระบุว่าให้มันอ่าน client script เนี่ยที่ไฟล์ lua client.lua ซึ่งเราจะต้องสร้างออกมาด้วยนะครับคลิกขวาอะไรสร้าง client
รัว CLI LUA ตัดรัวนะครับอ้าวทำไมชื่อมันเป็นเนี่ยตัว A พิมพ์ไม่ติดโอเคก็จะประมาณนี้นะ client รัวนะครับถ้าชื่อไม่ถูกมันก็จะอ่านไม่ได้ก็แค่นั้นเองในที่นี้เราจะมาทำให้มันปริ้นข้อมูลนะครับธรรมดาเฉยๆ hello world แล้วกันขออนุญาตดูโค้ดตัวอย่างในที่นี้มันไม่ค่อยมีโค้ดตัวอย่างของ Kitizen นะครับเดี๋ยวผมจะหาโค้ด Kitizen มาใช้ให้เราไปดูในสคริปต์อื่นก็ได้นะครับอยู่ที่คุณผู้ชมต้องการนะฮะ JS4 ID card ได้ไหมดูที่ client สิผม copy Kitizen มาเลยนะครับตรงนี้เราสามารถไปหาได้ใน Google นะ Kitizen Trick Create นี่ก็ได้นะครับมันจะมีตัวอย่างให้เนี่ยเห็นไหมก็มีตัวอย่างให้นะครับผมจะลบแค่นี้ออกในไฟล์ M script นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะKitizenก็จะเป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราจะให้มันทำอะไรใน Kitizen นี้ในcreate thread นะครับฟังก์ชันนะครับไม่ใช่อันนี้มัน JavaScript นี่หว่าเราก็เขียนฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันใส่เข้าไปด้านในแล้วก็วงเล็บสักหน่อยแล้วก็ end นะครับเพื่อเป็นการจบ end ว่าระบุว่าฟังก์ชันนี้จบแค่ไหนนะครับเราสามารถสร้างฟังก์ชันได้นะครับอย่างเช่นฟังก์ชัน home นะครับวงเล็บแล้วก็ end นะครับก็คือมันก็จบเท่านี้นะครับประมาณนี้แต่อันนี้มันเป็นการรันฟังก์ชันเลยนะครับก็ภาษารัวก็จะมีจุดเริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็จบที่ end เสมออย่างเช่น if ก็ได้นะ if 50 เท่ากับ5หรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็เดนถ้ามันใช่ก็เดนแล้วก็ else นะครับ else อย่างนี้ก็ได้สุดท้ายแล้วมันก็จะมีระบุว่าจบก็คือ end นะครับประมาณนั้นนะเริ่มต้นจะอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่ว่ามันก็จะจบที่ end นะครับโอเคนี่คือโค้ดเริ่มต้นของถ้าเราไม่มีอะไรเลยมันก็จะหยุดแค่นี้นะครับแล้วทีนี้เราทำการปริ้นเข้าไป1ทีครับปริ้นคำว่า hello world ออกมา hello world เรียบร้อยนะครับโค้ดเรารันแล้วเมื่อเรารันเซิร์ฟมันจะปริ้นคำว่า hello world ออกมานะครับเพราะฉะนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาชื่อโฟลเดอร์สคริปต์ของเราไป start ในนี้เลยครับในไฟล์ในไฟล์ server.csg นะครับ server.csg นะครับแล้วเราก็ถ้าใช้ใน Visual Studio Code ก็เลื่อนลงมาได้เลยครับเพราะเราเปิดผ่านโฟลเดอร์นี้แล้วก็ start หรือ ensure ก็ได้นะครับอย่างเช่น start ใช่ปะ start อย่างเงี้ยครับหรือ ensure ก็ได้นะครับมันรันได้เหมือนกันเว้ย EP 1อย่างนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับกด F8 ดูว่ามันปริ้นข้อความ Hello World ของเราออกมาใช่ป่ะอันนี้จะเป็นการรันแบบครั้งเดียวทุกครั้งที่เซิร์ฟรันนะครับทีนี้เราอยากให้มันรันซ้ำๆทำยังไงเห็นปะมันปริ้นออกมาแล้วกดที่ปุ่ม F8 นะครับผมลืมบอกกด F8 ก็จะเปิดคอนโซลขึ้นมาแล้วก็กด F8 อีกทีก็จะปิดนะครับหรือกด T ซึ่ง T เนี่ยมันดูอะไรไม่ได้แต่มันพิมพ์คำสั่งได้นะครับกด F8 ดีกว่าจะมีคำว่า Hello World แสดงขึ้นมานะครับทีนี้มันเป็นการรันครั้งเดียวทุกครั้งที่สคริปต์ start หรือหยุดนะครับผมจะลอง stop นะครับ EP 01ของเรานะสคริปต์ EP 01นะครับแล้วก็ enter map ไม่มีจุดผมใส่จุดไปทำไมอันนี้ stop แล้วนะครับจะลอง start ขึ้นมาใหม่นะครับ start EP 01นะครับปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะมี Hello World ขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้จะเป็นการรันแบบ
ครั้งเดียวเลยนะทุกคนมันจะไม่ก็คือแบบอะไรก็ตามที่เราอยากให้รันครั้งเดียวเราก็เขียนตามนี้นะครับเขียนตามโค้ดนี้เลยแล้วทีนี้ถ้าเราอยากให้มันรันหลายครั้งล่ะเราก็ใส่ลูปเข้าไปนะครับ while ใส่ลูป while เข้าไปครอบไว้นะครับเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ออกก่อนใส่ลูป while นะฮะ while ให้มันทำอะไรให้มันทำตลอดเวลา true ให้มันเป็นถูกต้องตลอดนะครับลูป while ก็คือการทำซ้ำนะครับการวนซ้ำแต่ว่ามันจะต้องมีเงื่อนไขในการสั่งให้มันหยุดอย่างเช่น50น้อยกว่า100ใช่ไหมน้อยกว่า100เนี่ยก็จะทำอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมากกว่า100นะครับมันก็จะหยุดทันทีนะในกรณีที่เราอย่างเช่นเราสั่งให้อย่างเช่นตัวนี้ประกาศตัวแปรนะครับ local นำเท่ากับ50นะครับแล้วเราก็เอานำมาเช็คนะถ้านำมัน100กว่า100เนี่ยมันก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เอานำบวกเท่ากับนำบวก1ประมาณนี้นะครับเพราะวนรอบนึงก็จะบวกไปวนรอบนึงก็จะบวกไปนำก็ไม่ใช่500แล้วครับก็จะบวกไปเรื่อยๆประมาณนี้การทำซ้ำนะฮะแต่เมื่อไหร่ที่มันนำเนี่ยมันบวกไปเรื่อยๆแล้วมันมากกว่า100เมื่อไหร่นะครับมันก็จะหยุดประมาณนั้นนะโอเคแต่เราทำให้มันเป็น true นะครับทำให้มันเป็น true ก็คือเงื่อนไขเนี่ยมันตลอดมันถูกตลอดนะครับแล้วก็เราก็ทำการ print นะครับ print คำว่า high ออกมาก็ได้แล้วก็อย่าลืมใส่ critical wet นะครับเพื่อทำให้มันเว้นระยะห่างนะฮะไว้ข้างในก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมีเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดที่ n อย่าลืมใส่ดูให้ดีๆนะครับ1,000 คือ1วินะครับถ้าเราใส่500ก็ครึ่งวินะฮะจะประมาณนั้นนะมันก็จะปริ้นออกมารัวๆนะครับ1,000 ใส่ไปทุกๆ1วิมันจะปริ้นคำว่า high ออกมานะครับแล้วผมจะในกรณีที่เราเพิ่งเขียนสคริปต์ขึ้นมาใหม่เนี่ยเราสามารถรีเฟรชได้รีเฟรชก่อนมันก็จะขึ้นว่าเฮ้ยมีรีเฟรชใหม่ที่เพิ่มเข้ามา1อันพอรีเฟรชเสร็จเราก็ค่อยสตาร์ทก็ได้นะครับสตาร์ทสคริปต์ของเราที่ต้องการให้มันรันนะครับคือสคริปต์อะไรประมาณนั้นในกรณีที่เรารันเซิร์ฟขึ้นมาแล้วนะครับแต่ถ้าเราปิดเซิร์ฟแล้วเรามาใส่ในstart หรือ ensure ในเซิร์ฟเวอร์.csg ก็ได้นะครับปิดก็คือกากบาทนี่แล้วก็รันเซิร์ฟขึ้นมาใหม่นะครับมันก็จะได้เหมือนกันนะแต่ในกรณีที่เราใส่ไปใหม่นะครับแต่เซิร์ฟกำลังรันอยู่แต่เราใส่ไปใหม่ให้รีเฟรชแล้วก็ start script นะครับถัดมาก็จะเป็นการรีเฟรชนะครับrestart นะครับ restart script ในกรณีที่เราสตาร์ทไปแล้วใช่ป่ะสตาร์ทไปแล้วเนี่ยแต่เราต้องการสต็อปกับสตาร์ทมันนะครับก็คือ refresh script ประมาณนั้นนะ EP01 นะครับเพราะว่าเราเขียนโค้ดเข้าไปใหม่ใช่ป่ะไฟล์ M มันยังอ่านค่าเก่าอยู่นะครับตอนนี้ผมเพิ่มอะไรไปฮะเพิ่มให้มัน print high ทุกๆ1วินะครับแต่ตอนนี้มันก็ยังไม่ทำงานนะฮะกด F8 ดูก็ได้นะครับมันไม่ทำงานเพราะว่าอะไรครับเห็นปะมันปริ้นออกมาครั้งเดียวตอนที่สคริปต์รันก่อนหน้านั้นก็เพราะว่ามันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่าครับเราต้องทำการ refresh สคริปต์ก่อนเราพิมพ์ refresh ไม่ใช่ restart นะครับแล้วก็ใส่ชื่อสคริปต์เข้าไป EP01 enter map ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะต้องปริ้นคำว่า high รัวๆทุกๆ1วิแล้วนะครับเป็นไงเริ่มเห็นความจริงแล้วทีนี้เราก็สามารถเอามาเช็คอะไรก็ได้นะครับทุกๆ1วินี้ใช่ป่ะหรือผมจะให้มันปริ้นไอ้นี่ก็ได้นะครับปริ้น player ID ป่ะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับไม่แน่อาจจะerrorก็ได้นะผมจำไม่ได้เหมือนกัน
เรียบร้อยครับ error FileM client player id FileM client player id FileM client player id อันนี้น่าจะเป็นฝั่งเซิร์ฟปะเดี๋ยวผมลองเอามาใส่ฝั่งหน้าบ้านดิอันนี้น่าจะเป็นฝั่งเซิร์ฟนะครับมีนี่ด้วยฮะอันนี้จะเป็น player ID ที่อยู่ในเกมนะครับเดี๋ยวขอใส่ให้ดูนะฮะก็อันเดียวกันเลยนี่หว่าหรือว่ามันจะไม่ได้มันน่าจะเป็น object แน่เลยไม่รันนะครับไม่รันเดี๋ยวลองรีสคริปต์ใหม่อีกรอบนึง artep01 map กด F8 ดูนะครับ128นะครับเมื่อกี้ผิดพลาดตรงไหนก็ไม่รู้นะก็จะเป็น128นะครับID ในตัวเซิร์ฟในตัวเกมนะครับแล้วก็ ID ในเซิร์ฟของเราคือ ID อะไรเรามาดูกันมันมีโค้ดอันนี้อยู่ด้วยนะ get ใส่ get server ID เข้ามานะครับแบบนี้ฮะมับแล้วก็วงเล็บเอา player ID ในตัว client ใส่เข้าไปแล้วก็ลองเอามาพิมพ์ดูครับหรือเราจะประกาศตัวแปรเก็บไว้ก็ได้นะครับอย่างเช่น ID local ID เท่ากับนะครับแล้วก็เอาตัวแปร ID มาพิมพ์ก็ย่อมได้อยู่แล้วแหละกด F8 ครับปึ๊บก็จะเห็นได้ว่าผมเป็น ID 1ถูกปะID ในเซิร์ฟคือ ID 1ประมาณนี้ครับเขียนง่ายๆนะโอเคคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับครั้งหน้าเราจะมาทำการเขียนให้มันแลดูมีอะไรมากขึ้นโดยเริ่มใช้คอมมานด์ใช้เงื่อนไขต่างๆนะครับเริ่ม register ครั้งหน้าเราจะมา register command แล้วก็ใช้เงื่อนไข if else ในการเช็คอะไรนิดหน่อยแล้วครับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย